สวัสดีครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องตัว RS232 to Wi-Fi Converter นะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ทราบนิดนึงนะครับว่า Hybrid Inverter รุ่น Sun-On เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันมีให้สาย RS232 มานะครับต่อจากตรงจุดนี้นะครับตรงนี้จะทำเป็นคล้ายๆกับพอร์ตแลนด์เสียบกับอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ปลายอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น DB9 นะครับซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ RS232 นะครับของเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาสายเนี้ยไปต่อกับเครื่องคอมหรือโน้ตบุ๊กเลยก็ได้เพื่อเราเอาไปใช้กับโปรแกรม Watch Power นะครับเพื่อแสดงค่าต่างๆของอินเวอร์เตอร์แต่คราวนี้มันจะเป็นการไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเราจะต้องต่อสายก็สั้นนะฮะเพราะนั้นผมจึงคิดแก้ปัญหาโดยการเอาเจ้าตัวนี้ RS232 to Wi-Fi Converter เนี่ยตัวนี้รุ่น W600 นะครับมาใช้เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเราสื่อสารกับโน้ตบุ๊กเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะสื่อสารด้วย Wi-Fi นะครับตรงเนี้ยมีการใช้งานจริงเกิดขึ้นอยู่นะครับมันจะตอนนี้มันลิงก์กับเครื่องคอม PC อยู่สังเกตได้ว่าไฟ TXD และ RXD เนี่ยมันจะกระพริบตลอดเวลาเลยเพราะว่ามีการรับส่งข้อมูลอยู่นะครับส่วนไฟ Power ตอนนี้ก็คือไฟแสดงสถานะของ W600 นะครับไฟ Work ก็แสดงว่าตอนนี้มันทำงานอยู่ส่วนตรงนี้เป็นไฟ Link ไฟ Link คือเป็นไฟที่แสดงให้ทราบว่า Wi-Fi มีการเชื่อมต่ออยู่ไฟ3ดวงแรกนี้จะต้องติดนิ่งนะฮะส่วนไฟที่กระพริบก็คือ TXD และ RXD แค่2ดวงนี้เท่านั้นถ้าเกิด3ดวงนี้มีการกระพริบเกิดขึ้นแสดงว่าเครื่องมีปัญหานะครับนี่นะครับมันก็จะแสดงสถานะอะไรต่างๆบนโปรแกรม Watch Power ที่ผมแสดงให้เห็นเมื่อคลิปแรกนะครับมันก็จะดึงข้อมูลจากที่แสดงตรงหน้าจอเนี่ยเอาไปแสดงผลบนโปรแกรม Watch Power นะครับโดยผ่านเจ้าตัว W600 ตัวนี้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็รีวิวเพื่อให้ทราบการทำงานต่างๆนะครับของ W600 นะครับว่าไฟมันแสดงสถานะอะไรบ้างความหมายคืออะไรบ้างนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ